สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีอย่างไรครับเพียงแค่ผมจะมาแพ็คนะครับสำหรับเจ้าตัวปรีคาราโอเกะโปรยูโรเทคตอง7นะครับปรีตอง7 USB เพื่อที่จะจัดส่งให้ท่านสมคิดนะครับทั้ง101นะครับเป็นจะเอาไปใส่การใช้งานเลนสามทางนะครับเป็นแบบ3ทางคลิปนี้กาซิมาแพ็คของนะครับให้ท่านสมคิดเบิงนะครับว่าผมแพ็คดีสับใดนะครับทุกมื้อนี้นะครับในเรื่องของการขนส่งก็ต้องระมัดระวังจังน้อยนะครับในเรื่องการโยนของหรือเอาของหนักมาทับนะครับมาทับกันซ้อนกันหลายๆก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ของเราเสียหายได้นะครับเลยมาเก็บภาพนะครับในการแพ็คเพื่อที่จะเตรียมจัดส่งมื้ออื่นนะครับให้ท่านสมคิดเพื่อที่จะว่าเวลาส่งไปแล้วกล่องบุบสลายจังใดก็คือผมได้แพ็คให้ดีที่สุดแล้วนะครับจังใดก็มาติดตามรับชมเบิงในคลิปนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับขอบคุณสำหรับ FC นะครับหลายท่านที่ชื่นชอบนะครับคลิปแบบนี้แล้วก็ติชมเข้ามานะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับสั่งมิกดิจิตอล XR12 มานะครับอย่างใดผมก็จะทำคลิปให้รับชมกันนะครับในการเซตค่าร่วมไปถึงนะครับเริ่มต้นจากแกะกล่องนะครับจะเป็นของใหม่นะครับแกะออกมาเขาจะมีอย่างแถมมาแน่มีเสือบอคือยังตะเกานะครับจะมีเสืออยู่ในกล่องแถมมานำเสือของวาเรนเจอร์ XR นะครับเป็นเสือตัวสีดำจากไหนก็ค่อยติดตามรับชมคลิปตัวนั้นเบิ้งหลังจากคลิปนี้แล้วนะครับไปเบิ้งบรรยากาศในการแพ็คของกันครับสำหรับคลิปนี้สำหรับปรีโปรยูโรเทคนะครับปรีตอง7 USB จะเป็นกล้องประมาณนี้นะครับสำหรับครอสหรือ EQ หรือเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับกับสีกล้องอยู่ประมาณนี้นะครับระดับเดียวกันกับด้านในนะครับส่วนด้านในผมก็สิเอาฟองน้ำตัวนี้นะครับหรือไอ้เพื่อนยังก่อตุ้มมันนี่นะครับนี่ตุ้มฟองอากาศนะครับออกมาใส่ตรงซับตรงที่เป็นช่องว่างนะครับเพื่อที่จะป้องกันการกระแทกการบุบสลายนะครับคือสิรักษาอุปกรณ์เครื่องเสียงตัวนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เสียได้นะครับเพื่อป้องกันการขนส่งที่อาจจะบ่ขาดฝันเกิดขึ้นนะครับก็จะมีคู่มือนะครับข้างในนะครับมีคู่มือท่านก็ไปอ่านเอาเองนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องนะครับปรีคาราโอเกะแล้วก็มีสายไฟนะครับด้านหลังเนี่ยผมก็จะเอาฟ้องไอ้ตัวกันกระแทกตัวนี้นะครับเอามาไว้ตรงนี้คือกันนะครับเพื่อที่จะบ่ให้อุปกรณ์พวกนี้นะครับมันขยับได้นะครับภายในกับประมาณนี้นะครับปิดไปสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอย่างนะครับต้องขออภัยสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับเป็นการแชร์แพ็คของนะครับเพื่อที่จะเตรียมจัดส่งให้ท่านสมคิดนะครับแล้วก็ฝากไปถึงนะครับหลายๆท่านที่เฮ็ดคลิปอยู่นะครับที่มองหาไม่ไวเลสนะครับที่พ่อใส่การใช้งานนะครับเนี่ยผมใส่อยู่นี่นะครับกับเสียงกับพ่อใช้ได้นะครับบ่ถึงกับว่าดีกับอีกตัวนึงนะครับจะเสียบอยู่ที่สมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้เป็นตัวไม้นะครับก็สิเอามาหนีไปน้ำเสือสีนะครับก็สิมีเห็นหลายๆช่องมันใส่กันนะครับเป็นตัวขนาดนี้นะครับแล้วก็มาเน็บไว้ข้อเสือนะครับตัวนั้นของยังล่ะผมก็ลืมซาลาโมนิกนะครับตัวนั้นซาลาโมนิกเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับเท่าที่เห็นก็สิ6-7,000 บาทคือสิบ่ไหวนะครับผมมีทุนทรัพย์ที่จะหามาใส่คือเพิ่นนะครับแต่รายได้ของช่องจะบ่ได้มากมายนะครับพอได้ค่าไฟแค่นั้นเองนะครับบางท่านก็สิเข้าใจว่าเฮ็ด YouTube นะครับผู้ติดตามหลักหมื่นนะครับผู้ติดตามหลักหมื่นคือสิมีรายได้หลายสินะครับบ่ใช่นะครับบ่เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับส่วนช่องเพิ่นที่ประสบผลสำเร็จมีรายได้
ผู้ติดตามหมื่นมีรายได้หลายๆก็ตรงนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับก็ยินดีนะครับดีใจกับเพื่อนนำสำหรับผมเองนะครับก็บ่ได้คิดอย่างมากมายนะครับจัดทำคลิปเพื่อที่จะส่งมอบสิ่งดีๆนะครับแบ่งปันให้กับพี่น้องคนรักเครื่องเสียงน้ำกันนะครับแล้วก็การจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับของเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็น power amp ที่ไปจัดส่งเมื่อนี้นะครับผมไปจัดส่งแอมที่ DK DX 24นะครับให้ท่านอย่างละบรรยวัฒน์นะครับท่านบรรยวัฒน์ทั้งเชิงเศร้านะครับกะผมบอกตรงๆเลยนะครับผมบ่ได้เอากำไรอย่างเลยนะครับผมบ่ได้เอากำไรอย่างนำผมซื้อมานะครับกะ19,000ผมขายให้ท่านบรรยวัฒน์กะ19,000คือกันเพียงแค่ผมขอค่าส่งแค่นั้นเองนะครับบ่ได้มีกำไรอย่างเลยนะครับสำหรับเจ้าของเครื่องที่ขายให้ผมนะเพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่นะครับเพิ่นก็สิเป็นผู้ตอบได้ดีว่าผมบวกเพิ่มอย่างบ่นะครับผมบ่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใดนอกจากค่าจัดส่งนะครับสิ่งดีๆที่ผมแบ่งปันให้พี่น้องนะครับกับในสักมือนะครับเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีนะครับกัลยาณนิมิตที่ดีก็เป็นสิ่งดีนะครับมีคุณค่ามากกว่าเงินทองนะครับนี่จะดีกว่านะครับตรงมุมต่างๆนะครับผมก็พยายามเอาเทปใสนะครับมาแปะเราไว้นะครับว่าให้มันขยับขยันได้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับที่มันปุ่งออกมาสิกระติดแปะไว้นะครับโดยเอาเทปใสเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับผมจะมีคลิปรีวิว Power Amp ในค่าย Pro Eurotech อีกแล้วนะครับหลายท่านก็สงสัยอยู่ว่าเป็นอย่างผมคือใส่แต่ยี่ห้อนี้แท้นะครับ Pro Eurotech เป็นบริวาจ้างโฆษณาแต่อย่างใดนะครับบริษัทนี้บริวาจ้างโฆษณาแต่อย่างใดเพียงแค่ผมอยากลองในยี่ห้อนี้นะครับเมื่อผมลองไปในระดับหนึ่งจุดหนึ่งแล้วนะครับผมก็สิเปลี่ยนยี่ห้อนะครับไปทดสอบมาใส่งานก็สิเป็นทดสอบยี่ห้อนั้นไปเลยนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็คือเป็นของ Pro Eurotech อยู่นะครับในการสื่อมารีวิวหรือสื่อมาใส่การใช้งานนะครับก็อย่างเช่นคลอสนะครับคลอส2ทางที่ผมได้จัดหาให้ FC ไป3ท่านนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับเพิ่นก็พอใจผมก็มีความสุขแค่นั้นเองนะครับเป้าหมายผมพอใจเป็นพอใจก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็เป็นอย่างจังเลือกนะครับเป็นอย่างจังเลือกฟรีรุ่นนี้นะครับฟรีต้องเจ็ต USB เนี่ยครับตรงภาค EQ นะครับของเขาจะค่อนข้างหลายนะครับค่อนข้างละเอียดจะยี่ห้ออื่นนะครับอย่างเช่น NPE CX 0001นะครับตัวภาค EQ จะหน่อยกว่านี้แล้วก็ไม่นะครับไม่ Pro Eurotech ได้3ไม่นะครับแต่ของ NPE ตัวซีรีส์001นะครับจะได้มา2ไม่นะครับนะความแตกต่างก็เห็นแล้วนะครับเหตุผลที่แนะนำตัวนี้นะครับมันมีเหตุผลอยู่แล้วนะครับตัวนี้มี3ไม่นะครับส่วน Echo ก็คือกันนะครับมีคือกันบ่ต่างกันส่วนที่ต่างมากกว่าคือไม่ได้3นะครับแล้วก็ภาค EQ ก็ละเอียดกว่าแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีบลูทูธนะครับส่วน NPE ซีรีส์001บ่มีบลูทูธนะครับไม่มีบลูทูธแต่ว่าส่วนด้านหลังยังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังของฟรีเหมือนกัน
ราคาเดียวกันพร้อมนะครับปรีโปรยูโรเทคตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับส่วน NPE ซีรีส์001กับ 2,700 บาทเช่นกันนะครับราคาเท่ากันเข้าต้องเลือกสิ่งที่มากกว่าและดีกว่านะครับอย่างเช่นตัวนี้มี3ไม้นะครับตัวนั้นมี2ไม้แล้วก็ตัวนี้มีบลูทูธตัวนั้นไม่มีบลูทูธนะครับมันมีความแตกต่างที่เหตุและผลที่ผมแนะนำให้ FC ได้ใส่งานกันนะครับสำหรับการแพ็คของนะครับก็มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็สิเอากล่องกระดาษนะครับมาห่อหุ้มอีกสั้นหนึ่งนะครับที่แรกนะครับผมก็ว่าจะเอากระดาษเขาเอิ้นกระดาษยังไงกระดาษที่เป็นแผ่นบางๆนะครับกระดาษสีน้ำตาลนะครับที่สำหรับห่อของห่อตู้ลำโพงนะครับบางๆผมว่าสิมาห่อเลยวันนี้ก็เลยคิดว่าเอากระดาษเพราะว่าร่างกระดาษจะมีหลายอยู่นะครับก็มาตัดใส่แล้วก็ฟองน้ำนี่นะครับก็เอายัดเข้าข้างในนะครับก็ห่อด้วยร่างกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ปิดไปหมดแล้วเหลือแต่ด้านนี้นะครับเหลือแต่ด้านนี้แล้วก็ตัดขนาดพอดีแล้วก็มาแปะเอาเทปนะครับปิดไว้แล้วก็รัดเทปตามมุมนะครับที่เย็บนะครับตัวนี้สิรัดให้เพื่อที่จะให้กระชับเขานะครับถ้ากล้องมันหลวมนะครับมันก็อาจจะเกิดมีโอกาสเฮ็ดให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับก็ต้องรัดให้กระชับแน่นะครับเพื่อที่ว่าของนะครับหรืออุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับถึงมือท่านสมคิดอย่างปลอดภัยนะครับรวมไปถึงกล้องนะครับกล้องภายนอกของเขานี่ก็อยากให้สมบูรณ์แบบนะครับเวลาท่านซื้อไปแล้วนะครับผมแนะนำว่ากล้องนี่ท่านจะทิมนะครับให้ท่านเก็บเอาไว้อย่างผมนะครับผมก็เก็บไว้ตลอดนะครับซื้ออุปกรณ์ทั้งมาผมจะเก็บกล้องของเขาไว้ตลอดจะบ่ค่อยทิมนะครับเวลามันเก่ามากหรือมันพังมากนะครับเท่ากับยังมีกล้องตัวนี้ไว้ถัดใส่นะครับทรงเขาศูนย์หรือขายต่อนะครับมีกล้องใส่นะครับที่กระชับกับตัวเครื่องนะครับเพราะมันว่าซื้อกล้องใหญ่ๆมากนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็เอาฟองน้ำยัดใส่หลายๆตรงนั้นมันจะเฮ็ดให้เปลืองค่าใช้จ่ายในการจัดส่งหลายกว่านะครับค่าขนส่งเดี๋ยวผมจะแพ็คต่อไปนะครับอย่างไรก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับกับบรรยากาศมื้อนี้ครับแพ็คของส่งให้ FC นะครับยังมีอีกหลายตัวนะครับ Power Amp วัดเศร้า1,000 วัตต์นะครับเป็น Switching Class AB 1,000 วัตต์นะครับท่านใดสนใจก็ทักแชทผมมานะครับหรือคอมเมนต์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับผมเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอยู่นะครับให้ท่านกดแสดงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอยู่ใต้คลิปจะมีเบอร์โทรแล้วก็ Facebook ของผมนะครับจะมี Power Amp วัดเศร้า Switching AB นะครับ1,000 วัตต์ผมว่าจะปล่อยที่ 5,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับอยากจะฟังแนวเสียงก็ไปย้อนไปฟังแนวเสียงคลิปออกงาน 2x2 นะครับที่พันมาบโดนนะครับตัวนั้นผมเอา AB วัดเศร้า1,000 วัตต์ตัวนี้ครับกลางแหลมนะครับให้ท่านไปฟังเสียงเมืองตัวนี้แนะนำให้เอาไปครับ12 นิ้วนะครับได้เต็มที่ข้างละ2ใบนะครับรวมเป็นเบิร์กับ4ใบหรือ15 นิ้วครับโหดนะครับก็ได้ครั้งละ2ใบเช่นกันนะครับส่วน12 นิ้วสบายๆครับเสียงดังมากเลยนะครับ1,000 วัตต์ครับกลางแหลมนี่ถือว่าระดับเสียงได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีตู้แทมโมอีก4ใบนะครับที่ยังอยู่แล้วก็ตู้ผีกระแทกหลัง21 นิ้ว4ใบนะครับที่จะปล่อยรวมไปถึงนะครับสายไฟผมก็ลืมนะครับสายไฟขนาดเบอร์9นะครับเป็น3 เซนนะครับนั่นเซนเดียวเป็นไฟ3 เซนอาจจะเป็นไฟกาวน้ำนะครับก็ท่านใดสนใจผมปล่อยที่ 3,500 บาทนะครับมวลหนึ่งครับ50กว่าเมตรนะครับแต่ว่าบริษัทส่งนะครับส่งบ่ได้ต้องมารับเองเท่านั้นแล้วก็มีหลายอย่างจังใดก็ค่อยติดตามรับชมนะครับในส่วนอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ผมเฮ็ดก็คือรับซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีมุมตรงนี้นะครับมุมอุปกรณ์อะไหล่คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะไปจัดซ่อมให้ลูกค้านะครับ
มื้อนี้ก็สิมีงานสอบโน้ตบุ๊กตัวหนึงนะครับแล้วก็งานผมเป็นอีกอันหนึงก็คืองานประจำนะครับแล้วก็งานการเกษตรนะครับอยู่ประมาณนี้เฮ็ดเสริมกันไปครับเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับการแพ็คของเตรียมส่งนะครับปรีโปรยูโรเทคปรีตอง7 USB จะเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับการแพ็คด้านในนี่ก็จะเป็นกล้องของปรีนะครับก็จะเป็นกล้อง2ชั้นนะครับเพื่อป้องกันการอุบสลายการเสียหายได้ในระดับหนึ่งนะครับแค่ในระดับหนึ่งนะครับกับว่าได้ป้องกันได้มากไม่ปันใดแต่ก็ซอยได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจะส่งไปทาง101นะครับท่านสมคิดนะครับอยู่อำเภอหนองพอกนะครับจังหวัด101มันจะไปใช้งาน3ทางนะครับเป็น3ทางตัวนี้สามารถเล่น3ทางได้นะครับเนื่องจากว่ามีเอาอยู่3ชุดนะครับชุดที่1นะครับเอาไปออกเสียงแหลมชุดที่2นะครับไปต่อเสียงกลางนะครับแล้วก็ชุดที่3เขาจะเขียนว่าซับเอานะครับกับไปต่อที่ซับเบสนะครับกับตัวนี้ถือว่าเสียงไปวัดไปว่าได้นะครับในราคา 2,700 บาทกับปรีโปรยูโรเทครุ่นปรีตอง7 USB นะครับสามารถเล่นไฟล์เพลงผ่าน USB ในนามสกุล MP3 หรือเวฟหรือ MP4 นะครับได้เท่าที่ผมเอาไปเสียบเรียนบ้างแล้วนะครับรวมไปถึงนามสกุลเวฟนะครับแล้วก็อีกหลายๆนามสกุลนะครับสามารถเล่นได้นะครับตัวนี้ก็มีตำหนินะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะติดซื้อผู้รับผู้ส่งนะครับการแพ็คของจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้สร้างความมั่นใจให้กับสินค้าสร้างความมั่นใจให้กับตัวผู้จำหน่ายสินค้าและก็ผู้รับสินค้ายังท่านสมคิดนะครับก็จะได้มั่นใจได้นะครับในครั้งต่อไปและหลายๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็จะมั่นใจได้ว่าท่านได้สินค้าที่ดีแน่นอนไม่มีตำหนินะครับสำหรับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับตอนนี้นะครับผมมีดิจิตอลบาร์เรนเจอร์ XR XR12 นะครับราคาอยู่ที่ 12,500 บาทพร้อมจัดส่งแล้วก็ปรับแต่งให้พร้อมใช้งานแล้วก็ดูแลหลังการขายสอบถามได้นะครับสอบถามได้หลังการขายแล้วก็ท่านมีปัญหาในการใช้งานก็ปรึกษาได้แล้วก็รับประกัน1 ปีนะครับมีปัญหาส่งกลับมาผมก็สิส่งเข้าศูนย์ให้นะครับกับบ่แม่นว่ามันสิบ่มีปัญหาเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับย่อมมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเวลาออกการทำงานจริงท่านก็คอยปรับคอยหาวิธีแก้เอาหน้างานนะครับส่วน Power Amp นะครับที่จะมาใหม่นะครับเป็นของ Pro Eurotech นะครับรุ่น FB 1000C นะครับเดี๋ยวจะมีการแจกกล่องรีวิวกันแล้วก็ร่วมไปถึงการทดสอบเสียงนะครับจังติดตามรับชมเบิ่งแล้วกันแล้วก็สำหรับ TDK DX 24นะครับเดี๋ยวผมจะรอของล็อตใหม่เข้ามานะครับมีหลายท่านสอบถามเข้ามาหลายเลยนะครับสำหรับ DX 24นะครับสนใจเข้ามาหลายส่วน DX 18นะครับมีของพร้อมจัดส่งนะครับจังใดก็ท่านใดสนใจก็สอบถามผมมาได้นะครับราคาอยู่ที่หน้าร้านนะครับ 18,900 บาทนะครับ 18,900 บาท TDK DX 18นะครับสนใจสั่งซื้อกับผมได้พร้อมจัดส่งนะครับราคานี้พร้อมจัดส่งแล้วก็ดูแลหลังการขายรับประกัน1 ปีแล้วก็หลังจากเบิดประกันก็ผมก็ดูแลคือเก่านะครับแต่ว่าท่านก็มีการออกค่าใช้จ่ายในการจัดส่งในการซ่อมหลังจากเบิดประกันไปแล้วนะครับมีศูนย์รองรับแน่นอนนะครับมีศูนย์ซ่อมรองรับแน่นอนท่านบ่ต้องย่านนะครับแล้วก็อีกยี่ห้อนึงนะครับ First Amp Pro หรือตัวย่อ FA นะครับก็มีหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นราคา 10,000 ทวนนะครับกับ 1U นะครับสำหรับ First Amp Pro ตัวนั้นเป็นตัวจิ๋วนะครับขนาด 1U นอกนั้นนะครับจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมากก็จะเป็นขนาด 2U ทั้งเบิดเลยนะครับสำหรับในขาย First Amp Pro ก็มีเริ่มต้นจากราคา 13,000 กว่าบาทขึ้นมานะครับสำหรับแอม 2U ส่วนแอม 1U ของขาย First Amp Pro มีตัวเดียวมีรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับผมจำซื้อรุ่นบ่ได้ราคาอยู่ที่ 10,000 บาททวนนะครับพร้อมจัดส่งแล้วก็การแถมส่งแถมเสื้อนี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวแทนจำหน่ายนะครับบางเจ้านะครับยังท่านสายันพิมพ์พรนะครับเพิ่นก็แถมเสื้อมา2 ตัว
ถ้าท่านสั่งซื้อโดยตรงจากเฟิร์สแอมโปรนะครับก็จะได้แค่เสื้อตัวเดียวนะครับคือเสื้อเฟิร์สแอมโปรนะครับตัวเป็นเสื้อยืดนะครับสีดำแล้วมีโลโก้เฟิร์สแอมโปรบางท่านก็ที่เคยเห็นในคลิปบางคลิปที่ผมใส่นะครับใส่ออกการออกงานแล้วก็มีเสื้อที่หลายรุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นที่ดีเคนะครับเป็นกระแถมเสื้อขึ้นกันนะครับที่ดีเคกระแถมเสื้อแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับมีหลายหม่องหลายบอนนะครับที่จัดจำหน่ายจังไดก็ให้ท่านศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวไปแน่จักหน่อยต้องขออภัยแล้วก็สาระก็บ่ค่อยมีนะครับซึ่งท่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็จังไดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอยากจะชมคลิปแบบใดแล้วก็ผมอยากจะสอบถาม FC ทุกท่านนะครับอยากจะให้ผมสตรีมสดบ่นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันแบบสดๆนะครับในการแนะนำเข้ามาได้นะครับว่าอยากให้ผมสตรีมวันใดเวลาใดนะครับที่เหมาะสมที่หลายๆท่านว่างเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยกันสตรีมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิฝากไว้เท่านี้นะครับกับการแพ็คของพร้อมที่จะจัดส่งมืออื่นนะครับให้กับ FC สำหรับผมป๋าร็อกคนทำเพลงนะครับฝากไว้เท่านี้พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ